สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระธรรมพิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องธรรมมีอยู่ตลอดอนันตกาลเรามาฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศสอนด้วยกันครับธรรมะถ้าได้มีช่องทางซึมซาบเข้าสู่จิตใจย่อมปรากฏมีลักษณะอาการต่างๆกันเช่นเดียวกับฝ่ายอาธรรมที่กลมกลืนกันกับใจย่อมจะทำให้ใจมีความรู้สึกแปลกๆต่างๆอยู่ตลอดเวลารสของความรักเป็นอย่างไรก็รู้นั่นก็คือรสของกิเลสรสของความชังเป็นอย่างไรก็รู้นั่นก็เป็นรสของฝ่ายอธรรมรสของความโลภของความโกรธโมโหโทโสรสของความอิจฉาพยาบาทปองร้ายความเครียดแค้นต่างๆรสแห่งความรื่นเริงบันเทิงรสแห่งความหวังในแง่ต่างๆจะจริงหรือไม่จริงไม่สำคัญขอให้ได้หวังเหล่านี้เป็นรสของกิเลสของอธรรมทั้งมวลย่อมจะทราบภายในจิตใจของผู้รับสัมผัสและอยู่ใต้อำนาจของมันโดยไม่ต้องสงสัยนี่คือรสของฝ่ายอธรรมซึ่งกลมกลืนกับจิตใจมาเป็นเวลานานไม่มีเวลาขยับขยายขณะหนึ่งแสดงอาการหนึ่งออกมาขณะหนึ่งแสดงอาการอย่างหนึ่งออกมาพร้อมทั้งรสชาติของมันติดออกมาด้วยให้สัมผัสสัมพันธ์กับความรู้ให้รู้ว่าเป็นอย่างไรต่ออย่างไรแม้จะให้ชื่อให้นามได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญแต่ความรับทราบในรสชาติต่างๆที่แสดงออกมาเพราะความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาเป็นต้นนั้นจะปฏิเสธไม่ได้เจ้าของไม่มีทางที่จะปฏิเสธนอกจากยอมรับโดยถ่ายเดียวเท่านั้นเพราะเป็นความที่เด่นอยู่ภายในจิตไม่ว่าจะเป็นอาการใดแสดงออกมาทั้งตัวเหตุทั้งตัวผลของมันจะมาพร้อมๆกันรักมีเหตุอันหนึ่งให้รักเป็นเหตุอันหนึ่งที่ให้เกิดรสชาติขึ้นมานี่เรียกว่าเหตุซ่อนเหตุมันซ่อนกันอยู่เช่นนั้นแต่ละอย่างสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับใจซึ่งเป็นผู้รู้นี้ทั้งนั้นแล้วรสชาติเหล่านี้ไม่มีใครในโลกนี้จะปฏิเสธได้ในความรู้สึกของตัวเองแม้จะไม่พูดให้ใครต่อใครฟังก็ตามแต่เป็นความยอมรับกันอยู่โดยหลักธรรมชาติหาความสงสัยไม่ได้ที่กล่าวมาเหล่านี้เป็นอาการของฝ่ายอธรรมซึ่งมีอำนาจและขณะที่มีอำนาจอยู่ภายในจิตครอบงำจิตแสดงพิษภัยต่างๆให้เกิดขึ้นในจิตทั้งที่จิตเห็นว่าเป็นคุณส่วนมากไม่เห็นว่าเป็นโทษมักจะเห็นว่าเป็นคุณทั้งนั้นไม่ว่าจะพิษร้ายแรงขนาดไหนจิตยังยอมรับยังพอใจรับพอใจแสดงซึ่งความโกรธความฉุนเฉียวนี่เป็นความทุกข์ความเครียดแค้นเป็นความทุกข์มากมายจิตยังยอมรับสิ่งเหล่านี้นั่นแหละรสชาติของอธรรมปรากฏภายในจิตใจตามเหตุการณ์ของมันหนักเบามากน้อยเพียงไรผลจะแสดงออกมาตามนั้น
นี่คือสิ่งที่คลุกเคล้าอยู่กับใจใจย่อมรับทราบโดยไม่สงสัยไม่ว่าใจของผู้ใดก็ตามยอมรับกันทั่วดินแดนทีนี้แยกออกไปสู่ด้านธรรมะอันหนึ่งเป็นอธรรมอันหนึ่งเป็นธรรมธรรมหากได้บุกเบิกสิ่งเหล่านี้ออกไปให้ธรรมได้ปรากฏตัวขึ้นภายในจิตใจเริ่มแต่เหตุที่จะให้เกิดธรรมเพราะเบื้องต้นได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เห็นในตำรับตำราให้เกิดความเชื่อขึ้นมาแล้วพยายามขวนขวายบำเพ็ญอันเป็นด้านธรรมะขึ้นมายอมจะมีรสชาติปรากฏขึ้นมาเช่นเดียวกันกับรสชาติของฝ่ายอธรรมเมื่อความพอใจความเชื่อความเลื่อมใสความมุ่งมั่นปรากฏขึ้นภายในใจก็แสดงว่ากระแสแห่งธรรมฝ่ายเหตุได้เริ่มปรากฏตัวขึ้นมาแล้วผลก็เริ่มแสดงขึ้นมาในระยะเดียวกันแม้เจ้าตัวจะไม่ทราบว่าเป็นผลให้ชื่อว่าเป็นผลก็ตามแต่ก็ทราบด้วยการยอมรับเช่นเดียวกันกับฝ่ายอธรรมเมื่อได้ปรับปรุงจิตใจให้ทำได้ปรากฏขึ้นที่ใจหรือล่วงไหลเข้าสู่ใจเพราะธรรมมีอยู่รอบใจเช่นเดียวกันแต่กิเลสซึ่งเป็นฝ่ายอธรรมมีอำนาจเหนือกว่าจึงเข้าอยู่วงในใจอยู่วงนอกธรรมอยู่วงนอกหรือธรรมมีอำนาจน้อยอยู่แม้อยู่ภายในจิตก็แสดงตัวออกมาไม่ได้เพราะถูกครอบงำจากฝ่ายที่มีอำนาจมากกว่าเมื่อได้บุกเบิกด้วยวิธีการดังพระพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนไว้จะเป็นกรณีใดเนี่ยใดก็ตามย่อมจะเป็นทางให้ธรรมทั้งหลายปรากฏขึ้นภายในจิตใจมากน้อยดังท่านสอนให้อบรมจิตตภาวนาวิธีการท่านสอนเพื่อให้ธรรมปรากฏขึ้นที่ใจนั่นแหละเวลานี้มีแต่ฝ่ายอธรรมปรากฏแสดงตัวอยู่อย่างเด่นชัดอย่างองอาจกล้าหาญธรรมไม่มีอำนาจที่จะแสดงออกมาได้ท่านจึงสอนวิธีการที่จะทำให้ธรรมแสดงตัวออกมาได้เช่นเดียวกับฝ่ายอธรรมเช่นให้นั่งสมาธิภาวนาจะกำหนดวิธีใดก็ตามแต่จริตชอบในธรรมบทใดเป็นคำบริกรรมพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆหรือกำหนดอานาปานสติลมหายใจเข้าหายใจออกให้รู้อยู่ทุกระยะแห่งลมสัมผัสอวัยวะมีจมูกเป็นต้นเข้าและออกเข้าออกมีความรู้สึกไม่ให้คิดปรุงไปในแง่ใดๆเพราะความคิดปรุงในแง่ใดนั้นมันเป็นทางเดินของกิเลสแสดงว่ากิเลสออกก้าวเดินธรรมไม่ได้ก้าวเดินธรรมเริ่มจากก้าวเดินในขณะที่มีสติกำหนดดูลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้หรือกำหนดบริกรรมภาวนาในธรรมบทใดเช่นพุทโธพุทโธจิตรู้อยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธไม่ปรุงไม่แต่งไปไหนซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสผลักดันให้ปรุงออกไปแต่ปรุงเรื่องของธรรมคือพุทโธเท่านั้นหรือธัมโมหรือสังโฆเท่านั้นมีความรู้สึกสืบต่ออยู่นี่ชื่อว่าบุกเบิกทางเพื่อให้ธรรมได้ปรากฏหรือบุกเบิกทางเพื่อให้ธรรมก้าวเดินได้เริ่มตั้งแต่สติก้าวเดินได้จากนั้นความรู้ที่สืบเนื่องกันเป็นลำดับเพราะสติเป็นผู้ควบคุมก็ก้าวเดินได้เป็นระยะยาวไปโดยลำดับธรรมดาจนกลายเป็นใจที่มีความสงบเพราะ
การก้าวเดินแห่งธรรมทั้งสติทั้งความรู้สืบเนื่องกันกลายเป็นความรู้ที่แนบแน่นเป็นความรู้ที่สงบเป็นความรู้ที่เย็นนี่คือผลแห่งธรรมได้ปรากฏขึ้นแล้วจากเหตุแห่งการก้าวเดินของธรรมผลก็ปรากฏตามกันมามีขั้นเริ่มแรกแห่งธรรมปฏิบัติที่จะสัมผัสสัมพันธ์ในจิตใจของผู้ปฏิบัติทั้งหลายเริ่มปรากฏอย่างนี้ส่วนการให้ทานการรักษาศีลก็มีรสมีชาติแต่ละอย่างละอย่างหากไม่ชัดเจนไม่แน่ใจเหมือนรสชาติของจิตตภาวนาซึ่งเป็นทางที่ให้ทำสัมผัสขึ้นในขณะนั้นและเด่นขึ้นโดยลำดับสุดท้ายผลแห่งการให้ทานรักษาศีลจะไหลรวมเข้ามาสู่จุดเดียวกันเหมือนกับแม่น้ำสายต่างๆไหลรวมเข้ามาสู่ธรรมนบใหญ่เช่นนั้นนี่ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ว่ามีอยู่ตลอดอนันตกาลมีอยู่ที่ไหนพูดไม่ได้เพราะมีอยู่ทั่วไปเช่นอย่างอากาศมีอยู่ทั่วไปแต่ใครจะเป็นผู้สัมผัสก็นอกจากร่างกายของเราเท่านั้นเดินไปไหนก็สัมผัสเรื่องเย็นเรื่องร้อนไม่ปฏิเสธเพราะกายนี้เท่านั้นเป็นผู้จะสัมผัสดินฟ้าอากาศทั้งหลายมีอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตามเรื่องธรรมของพระพุทธเจ้าก็เอาท้องฟ้ามหาสมุทรมาเทียบก็ยังไม่ได้กว้างขวางเอาไตรโลกธาตุมาเทียบก็ยังไม่กว้างขวางเท่าธรรมไม่ละเอียดละออเหมือนธรรมธรรมนี่ครอบหมดครอบเขตจักรวาลทั้งแดนสมมุติและแดนนิมิตไม่มีจุดไหนดอนใดที่ธรรมจะไม่แทรกอยู่ถ้าเราอยากจะทราบเรื่องธรรมทั้งหลายกว้างแคบลึกตื้นอย่างละเอียดเพียงใดจงปรับจิตใจของตนให้เข้าสู่ระดับธรรมเป็นลำดับตำราไปตั้งแต่เริ่มในขั้นแห่งสมาธิเป็นลำดับถึงขั้นปัญญาทะลุถึงนิมุตติหลุดพ้นแล้วจะทราบได้อย่างชัดเจนไม่ต้องถามใครทั้งนั้นเพราะคำว่าสันติติโกนี้ประกาศกังวานอยู่ภายในจิตของผู้รู้นี้แล้วรู้โดยสมบูรณ์สันติติโกก็เต็มภูมิสมบูรณ์เช่นเดียวกันไม่ทราบว่าจะไปถามใครเพราะสมบูรณ์เต็มที่แล้วในการสัมผัสสัมพันธ์ธรรมทั้งหลายด้วยรู้ธรรมทั้งหลายไม่ว่าข้างนอกไม่ว่าข้างในใจเป็นผู้รู้ทั้งนั้นเวลานี้เรากำลัง พยายามที่จะทำให้ซึมซาบให้สัมผัสสัมพันธ์กับใจจึงต้องตะเกียกตะกายต้องพยายามเพราะเหตุไรจึงต้องพยายามจึงต้องตะเกียกตะกายเพราะฝ่ายต่ำกำลังมีกำลังมากเวลานี้อยู่ภายในจิตใจกระดิกพลิกแพลงออกในแง่ใดมุมใดมีแต่ฝ่ายต่ำนี้ทำงานก่อนทั้งนั้นสกัดลัดกั้นให้ทำข้าวเดินออกไม่ได้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเวลาตั้งสติสังเกตดูก็รู้เริ่มตั้งสติจะไปสักกี่วินาทีมันจะมีความผลักดันออกมาจากภายในใจเพราะกิเลสแท้ๆอยู่ที่ใจผลักดันออกมาที่นั่นผลักดันออกมาให้คิดให้ปรุงให้แต่งในเรื่องราวทั้งหลายที่เคยคิดเคยปรุงเคยแต่งมาแล้วทั้งนั้นแหละนอกจากนั้นกับปรุงลมๆแรงๆหาเหตุหาผลหาความสัตย์ความจริงไม่ได้แต่ก็ไม่ได้คิดเฉลียวใจว่าเป็นความผิดถูกชั่วดีประการใดพอที่จะให้พินิจพิจารณาหรือให้ละให้เว้นให้เห็นโทษเห็นภัยแห่งความคิดปรุงนั้นๆย่อมคิดเหลวแหลกแหวกแนวอยู่ตลอดเวลาภายในจิตใจเพราะฉะนั้นเวลาบังคับจิตใจให้เข้าสู่ระดับธรรมเพื่อธรรมจะได้ก้าวเดินเช่นนั่งสมาธิภาวนากำหนดสติลงไปสู่งานของตนเช่นงานภาวนาหรืองานบริกรรมภาวนาจะไม่กี่นาทีเมื่อเรายังจับหลักของธรรมยังไม่ได้จะถูกผลักดันออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนผลักดันออกมาให้เกิดความเสียดายให้เกิดความอยากคิดอยากปรุงให้เกิดความอยาก
สำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นสิ่งนี้ทั้งที่เคยรู้เคยเห็นเคยสัมผัสสัมพันธ์เคยปรุงเคยแต่งกันมานานแสนนานจนกี่กับนับไม่ถ้วนแม้แต่ในปัจจุบันชาตินี้ก็นับไม่ได้แล้วก็มากต่อมากมันยังไม่อิ่มไม่พอยังไม่ ยังเสียดายยังอยากคิดอยากปรุงเพราะฉะนั้นมันจึงผลักดันออกมาจากกิเลสตัวหิวโหยนี่แหละนี่มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เวลาเราพยายามตั้งสติให้ดีนี่จึงต้องฝืนที่นี่นะต้องพยายามต้องฝืนต้องมีสติต้องจดจ่อระมัดระวังให้ทำได้ก้าวเดินสติจดจ่อต่องานงานคือคำบริกรรมหรือการกำหนดอานาปานสติเป็นต้นให้ได้ทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในโลกนี้ประหนึ่งคือทำความเข้าใจกับตนและทำความรู้สึกตนว่าโลกนี้เหมือนไม่มีอะไรไม่มีเฉพาะลมหายใจที่ผ่านเข้าผ่านออกลมผ่านเข้าหรือลมผ่านออกก็ไม่ได้นิยมว่าเป็นลมหรือไม่เป็นลมกำหนดให้ทราบเฉพาะความปรากฏคือลมนั่นแหละสัมผัสกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเช่นดั้งจมูกเป็นต้นสัมผัสเข้าสัมผัสออกก็รู้เราจะกำหนดว่าเป็นลมหรือไม่เป็นลมไม่สำคัญให้ที่สำคัญก็คือให้รู้ในขณะที่ขันธ์นี้แสดงตัวสัมผัสเข้าสัมผัสออกลมกับความรู้สัมผัสกันสิ่งที่มาสัมผัสความรู้ที่เรียกว่าลมนั้นเราให้ชื่อให้นามให้ชื่อแม่นามไม่สำคัญให้สำคัญที่ไม่ให้เผลอหนักไม่พยายามจะเป็นไปได้อย่างไรต้องใช้ความพยายามต้องอดต้องทนพินิจพิจารณาประหนึ่งในขณะนั้นเหมือนไม่มีอะไรเลยในโลกเข้ามาเจือปนจิตใจมีแต่งานกับความรู้ที่สัมผัสสัมพันธ์กันอยู่เท่านั้นนี่ก็เป็นความทุกข์อันหนึ่งเมื่อจิตมีผู้ตามรักษาคือสติบังคับให้ทำงานอยู่โดยสม่ำเสมอเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวโยงกันไม่ให้ขาดวรรคขาดตอนเพราะฝ่ายต่ำมาทำลายหรือมากีดขวางใจย่อมจะสงบเย็นขึ้นมาพอใจสงบเย็นขึ้นมาเท่านั้นผลย่อมเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นมาแล้วในธรรมขั้นสมถะนี้นะบางครั้งถึงกับขาดไปเลยก็มีแต่ผู้ฟังอย่าได้คาดได้หมายให้เป็นตามหลักธรรมชาติของตัวเองมีท่านพูดถึงเรื่องความมีความเป็นของท่านต่างหากซึ่งเราอาจจะเป็นไปอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เหตุของเราที่จะพาให้เป็นผลขึ้นมาในจากการบำเพ็ญบางครั้งมันขาดไปหมดเลยไม่เพียงแต่สงบเท่านั้นปรากฏว่าขาดหมดเหลือแต่ความรู้เหมือนกับเป็นเกาะอยู่ในท่ามกลางน้ำมหาสมุทรใหญ่ๆทะเลหลวงนั่นแหละเป็นเกาะคือเกาะนั้นหมายถึงความรู้ที่เด่นดวงอยู่โดยเฉพาะนอกจากนั้นเป็นสิ่งเป็นสมมุติทั้งหลายไม่ได้มาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่ขันธ์ขั้นสมาธิก็เป็นได้อย่างนี้แต่เราให้ชื่อเฉยๆเราพูดได้เต็มปากแต่เพียงว่าบางครั้งเวลาบำเพ็ญสมถะธรรมจิตสงบตัวลงได้ถึงขนาดนั้นก็มีนะเมื่อได้ปรากฏเช่นนี้แล้วทำไมรสแห่งธรรมจะไม่ปรากฏอย่างเด่นชัดภายในความรู้นั้นเมื่อรสแห่งธรรมขั้นสมถะหรือขั้นสงบราบคาบได้ปรากฏขึ้นเช่นนี้ทำไมใจจะไม่มีความกระหยิ่มยิ้มย่องไม่กระตือรือร้นไม่ตื่นเต้นภายในตัวมีหรือสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดมาเราไม่เคยปรากฏเราไม่เคยรู้เคยเห็นเพิ่งมารู้มาเห็นมาเป็นในขณะที่เราภาวนานี่เท่านั้นนี่ก็เป็นเครื่องปลูกศรัทธาหรือเสริมศรัทธาที่มีอยู่แล้วให้มีกำลังมากขึ้นด้วยความประจักษ์ใจเรื่องความเพียรความอุตสาห์พยายามมันจะโหมตัวมาเพราะธรรมเหล่านี้เป็นธรรมเกี่ยวโยงกันเมื่อศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญมากศรัทธาสำคัญแล้วความมุ่งมั่นก็ตั้งขึ้นมาทีนี้ศรัทธากับความมุ่งมั่นที่จะให้ได้ให้ถึงมีน้ำหนักมากอย่างไรเรื่องความเพียรเรื่องความอุตสาห์พยายามไม่ว่าจะเป็นจะตายมันจะเป็นธรรมเข้ามาด้วยกันทั้งนั้น
ไม่ได้กลัวเป็นกลัวตายกลัวแต่จะไม่รู้ไม่เห็นอยากรู้อยากเห็นเป็นกำลังนี่ความอยากประเภทนี้เรียกว่ามากแสดงตัวขึ้นแล้วแข่งกับความอยากของฝ่ายต่ำซึ่งมันเคยอยากมาทำแต่ความรุ่มร้อนให้เราความอยากอันนี้ไม่ได้ทำความรุ่มร้อนความอยากนี้เป็นธรรมชาติที่จะลบล้างความอยากซึ่งเป็นอาธรรมไปโดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึงสิ้นสุดวิมุตติหลุดพ้นไปโดยสิ้นเชิงแล้วความอยากนี้ก็หายไปความอยากอันเป็นตัวกิเลสไม่ต้องพูดมันบรรลัยไปแล้วความอยากนี้ถึงจะหายก็อยากดับทุกข์อยากพ้นทุกข์อยากฆ่ากิเลสให้วอดมาจนหมดเมื่อฆ่าได้สมใจแล้วจะอะไรมาอยากอีกอยากฆ่าอะไรอยากพ้นหาอะไรพ้นทุกข์พอพ้นแล้วอยากบริสุทธิ์ที่ไหนก็บริสุทธิ์แล้วนั่นอยากประเสริฐที่ไหนก็ประเสริฐได้โดยหลักธรรมชาติเห็นอย่างชัดเจนความอยากนี้ก็หลุดลอยไปเองโดยหลักธรรมชาติไม่ต้องปรุงต้องแต่งไม่ต้องสลัดปัดทิ้งแต่ประการใดนี่เรื่องธรรมที่ว่าธรรมมีอยู่ก็เช่นเดียวกันกับอธรรมที่มีอยู่ภายในจิตใจหรือกิเลสประเภทต่างๆซึ่งมีภายในจิตใจย่อมแสดงอาการต่างๆให้เราได้เห็นได้รู้อยู่ประจักษ์ทุกดวงใจไม่มีเว้นใจจึงเท่ากับทุกบอลถูกเตะให้กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ไม่หยุดไม่ถอยนี่เรื่องของกิเลสปรากฏภายในจิตใจเป็นอย่างนั้นใครจะสงสัยนะสิ่งที่ปรากฏเหล่านั้นจะให้ชื่อว่ากิเลสให้ชื่อว่าฝ่ายต่ำฝ่ายสูงก็ตามแต่มันล้วนตั้งแต่ฝ่ายต่ำทั้งนั้นที่แสดงตัวอยู่ภายในจิตของผู้ไม่มีธรรมจิตตภาวนาภายในใจเลยก็ติดก็พันก็เชื่อยอมรับกันโดยหลักธรรมชาติไปอย่างนั้นไม่มีที่จะให้รู้โทษรู้กรของมันเห็นโทษเห็นพิษเห็นภัยของมันเพราะฉะนั้นมันจึงได้สนุกกล่อมสนุกเหยียบย่ำทำลายสนุกขยี้ขยำจิตใจหากเป็นสิ่งที่ชิบหายวายป่วงไปได้ไม่มีจิตดวงใดเหลือค้างในโลก3 แดนโลกธาตุนี้แม้ดวงเดียวจะแหลกไปหมดไม่มีชิ้นจิตดวงใดเหลือเลยแต่นี่เพราะจิตเป็นสิ่งธรรมชาติเหนียวแน่นมั่นคงทนทานมากถึงจะรับความทุกข์ความลำบากเพราะความขยี้ขยำบีบบี้สีไฟของกิเลสประเภทใดก็ตามทุกย่อมก็ยอมรับว่าทุกมากขนาดไหนถึงมหันตทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกแต่ไม่ชิบหายก็คือจิตดวงนี้จึงได้รอดตัวออกมาในภพในชาติต่างๆถึงปัจจุบันที่เราได้รู้เห็นอยู่นี่ก็คือจิตดวงที่ไม่เคยตายนี่แหละแต่ถูกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้คุกเข้าตลอดเวลาแสดงทั้งเหตุแสดงทั้งผลให้เป็นอยู่ภายในจิตใจอยู่อย่างนั้นไม่มีเวลาหยุดยั้งนอกจากเวลาที่หลับสนิทซึ่งกิเลสพักตัวเท่านั้นจิตจึงได้พักตัวว่าคืนนี้หลับสนิทดีนี่แหละการได้พักจิตมีอยู่เพียงเท่านั้นทีนี้เมื่อได้ก้าวเข้าสู่ธรรมเพื่อให้ธรรมก้าวเดินด้วยวิธีการปฏิบัติมีจิตตภาวนาเป็นสำคัญแล้วธรรมก็จะเริ่มเดินอย่างที่กล่าวนี้แต่ธรรมมีอำนาจน้อยในขั้นเริ่มแรกต้องได้ใช้การฝ่าฝืนใช้การบังคับบัญชาใช้การกดขี่ข่มเหงฝ่ายต่ำอย่างมากแต่ส่วนมากก็พูดว่าทรมานจิตว่าทรมานกิเลสที่อยู่กับจิตนั่นแหละไม่ใช่ทรมานทุกวิธีการจะหักโหมขนาดไหนเอาเป็นเอาตายเข้าแรกเข้าต่อกรกันก็คือการต่อสู้กับกิเลสไม่ใช่การต่อสู้กับจิตจิตเป็นสิ่งที่ประเสริฐอยู่แล้วแต่ถูกรุมล้อมถูกย่ำยีตีแหลกจากกิเลสประเภทต่างๆจิตที่เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของเมื่อเจ้าของได้ช่วยอย่างนั้นให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วจิตจะว่าทรมานจิตได้ยังไงจิตจะไปมาเห็นโทษของการทรมานนี้ยังไงนอกจากจะเห็นคุณค่าของการทรมานของการต่อสู้กับกิเลสของการฟาดฟันหั่นแหลกกิเลสให้เห็นเป็นความสุขความสงบเย็นใจขึ้นมาโดยลำดับนั้นนี่แหละที่ว่าได้หักโหมกันหักโหมอย่างนี้ต่อสู้อย่างนี้ในขั้นเริ่มแรกหนักไปอีกอย่างหนึ่งขั้นต่อไปก็หนักไปโดยลำดับขั้นเริ่มแรกนี้หนักทางร่างกายจิตก็ได้หักโหมกันเต็มที่ร่างกายก็ต้องได้ทดได้สอบ
ได้ตัดทอนกันลงอาหารการบริโภคการเป็นอยู่หลับนอนนอนมากเป็นยังไงกิเลสแสดงไหมแสดงเพิ่มกำลังขึ้นมากไหมฉันมากเป็นอย่างไรกิเลสเพิ่มกำลังขึ้นไหมแต่พึงทราบนักปฏิบัติทั้งหลายไม่ควรจะสงสัยว่าการนอนมากก็เป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสให้กำเริบตัวขึ้นมาได้อย่างชัดเจนการฉันมากก็เป็นการเพิ่มกำลังของกิเลสให้มีกำลังมากขึ้นโดยไม่ต้องสงสัยการฝึกฝนทรมานการคิดแต่ภาวนาจึงก้าวไม่ค่อยออกหรือก้าวไม่ออกเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอยู่มากที่มีอำนาจกดขี่บังคับจิตใจให้ก้าวไม่ออกทางสมถะธรรมด้วยเหตุนี้ผู้ปฏิบัติจึงต้องได้สังเกตในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องความภาคความเพียรของตนการกินอยู่ปูวายหลับนอนเป็นยังไงจึงต้องได้ระวังอยากจะนอนขนาดไหนก็ต้องได้ทนไม่ให้เป็นไปตามนั้นอยากฉันมากขนาดไหนกินมากขนาดไหนก็ต้องได้ลดได้หย่อนลงไปเพราะเอาธรรมเข้าไปว่าไม่ใช่เอาเรื่องของกิเลสกิเลสมันอยากมันหิวมันโหยได้เท่าไรไม่พอนั่นเรื่องของกิเลสเมื่อให้ตามใจชอบของกิเลสแล้วมันก็มีกำลังมากมันก็ทับเราเพราะฉะนั้นจึงต้องเอาตามธรรมธรรมเห็นว่าขนาดนี้พออยู่ได้พอเป็นไปได้เพื่อรสแห่งธรรมจะได้ปรากฏยิ่งกว่ารสของอาหารการบริโภคยิ่งกว่ารสของกิเลสนี้เป็นไหนแล้วก็ฟาดฟันกันนั่นแหละกันนี่แหละทุกตรงนี้ในการปฏิบัติเบื้องต้นถ้าไม่มีการทรมานมีการฝึกทางกายหักโหมทางกายบ้างย่อมเป็นไปได้ยากสำหรับผมเองเคยดำเนินมาอย่างนั้นเวลาธาตุขันธ์มีกำลังนิดนึงก็คอยแต่จะเสริมนิดนึงคอยแต่จะเสริมจึงต้องได้ระมัดระวังให้กดลงไว้เสมอให้หิวโหยทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเรื่องของกิเลสชอบแล้วต้องตัดลงการนอนก็ให้น้อยที่สุดพอตื่นแล้วไม่ซ้ำรีบลุกทันทีไม่ซ้ำนะการฉันก็เหมือนกันผ่อนหนักผ่อนเบาสุดท้ายมีแต่ผ่อนเรื่อยเป็นจำนวนมากเอาเรื่อยแล้วจากนั้นอดจิตจึงพอก้าวไปได้นี่ได้เห็นอย่างชัดเจนสำหรับจริตนิสัยส่วนมากถูกกับวิธีการที่กล่าวมาเหล่านี้ไม่ก็ผิดแหละนอกจากคิดปาปัญญาเท่านั้นถ้าคิดปาปัญญาก็ไม่สำคัญอะไรนะเพราะกำลังของจิตของท่านพร้อมที่จะพุ่งอยู่แล้วธรรมดาของพวกเราที่เคยนอนจมอยู่กิเลสมากับกิเลสมาเป็นเวลานานฝึกยากๆทรมานยากๆอย่างนี้สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นภัยได้ทั้งนั้นแหละจึงต้องให้สังเกตกันการปฏิบัติให้ทำได้ออกลวดลายบ้างได้เริ่มแต่สมาธิธรรมได้ปรากฏขึ้นมานี่รสของธรรมปรากฏแล้วภายในจิตใจจะมีกว้างแคบขนาดไหนเราถือเอาความสัมผัสระหว่างจิตกับธรรมที่ปรากฏกันอยู่นี้เท่านั้นเช่นเดียวกับอากาศจะกว้างแคบขนาดไหนเราถือเอาความร้อนความเย็นที่ปรากฏมาสัมผัสร่างกายของเรานี้โดยเฉพาะไปที่ไหนก็ทราบว่าร้อนหรือหนาวอยู่นี่เฉพาะนี้ที่อื่นมันจะหนาวหรือไม่หนาวร้อนไม่ร้อนไม่สำคัญเพราะไม่ใช่เป็นผู้สัมผัสกายเป็นผู้สัมผัสกายก้าวไปที่ไหนย่อมรับความสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งไปเรื่อยๆว่าที่นั่นร้อนที่นี่เย็นที่นี่หนาวก็รู้ธรรมก็เหมือนกันถ้าลงได้สัมผัสแล้วไปที่ไหนก็สัมผัสอย่างนี้สัมผัสอยู่ที่กายของเราเช่นเดียวกับอากาศสัมผัสอยู่ที่กายของเรานี่แหละจนธรรมได้ปรากฏขึ้นมาแล้วส่วนอาธรรมทั้งหลายก็จะค่อยจางไปนี่เป็นขั้นหนึ่งของการฝึกทรมานที่หนักและหักโหมกันพอประมาณหรือหักโหมกันมากในขั้นเริ่มแรกที่จะให้จิตได้รู้เรื่องรู้ราวให้พอสงบตัวเย็นใจได้หายใจบ้างต้องเอากันอย่างหนักนี่เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วก็เพลินมีความสงบสบายมันเคยฟุ้งซ่านรำคาญจิตตัวกิเลสตัวสำคัญมันเคยผลักดันออกไปให้คิดถึงรูปถึงเสียงถึงกลิ่นถึงกลิ่นรสราคะตัณหาสงบตัวลงไปอันนี้แหละตัวสำคัญมากมันกวนจิตใจมากนะราคะตัณหากวนเอามากทีเดียวตัวนี้เป็นตัวร้ายแรงที่สุดในวงวัฏจักรนี้ตัวนี้แสดงอย่างผาดโผนมากทีเดียวเมื่อตัวนี้สงบลงไปเท่านั้นก็พอมีพอเป็นพอไปเราพอปรุงจิตปรุงใจได้จากนั้นให้พิจารณาทางด้านปัญญาอย่าอยู่เฉยๆเวลาพิจารณาทางด้านปัญญาไม่ว่าข้างนอกไม่ว่าข้างในเพราะสมุทัยเป็นไปได้ทั้งข้างนอกข้างในติดรูปข้างนอกไม่ใช่สมุทัยหรืออยู่ข้างนอกเอารูปนั้นเป็นเหตุ
ตัวสมุทัยจริงอยู่ที่จิตไปยึดเหนี่ยวเอารูปเอาเสียงเอากลิ่นเอารสภายนอกเข้ามาเข้าอยู่ภายในจิตใจจนกลายเป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะสิ่งภายนอกได้เราพิจารณาสิ่งภายนอกให้เป็นมรรคทำไมพิจารณาไม่ได้แยกส่วนแบ่งส่วนพิจารณาให้เป็นเหมือนป่าช้าผีดิบเอาให้เห็นชัดเจนอย่างนั้นนักปฏิบัติท่านพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้าก็เนี่ยให้ไปพิจารณาอย่างนี้ทำเหล่านี้สดๆร้อนๆเพราะกิเลสทุกประเภทสดๆร้อนๆทำไมจะล้าสมัยเอามาแก้สิ่งสดๆร้อนๆที่เผาเราให้เดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้กิเลสตัวไหนที่ล้าสมัยไปแล้วมีไหมเวลามันเผาเราตัวไหนมันก็เป็นฟืนเป็นไฟเป็นเหมือนกันหมดทำไมทำแต่ล้าสมัยเอามาแก้กิเลสปราบกิเลสให้บรรลัยลงไปจากใจจะล้าสมัยที่ไหนนำมาใช้สิการพิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนของธาตุของขันธ์ทั้งภายนอกทั้งภายในให้สนใจจริงๆเช่นเดียวกับเราสนใจจ่อในสมาธิด้วยสติของเราเองนี่สนใจทางปัญญาก็จ่อทางด้านปัญญามีสติตามควบคุมให้ได้การได้งานในสิ่งนั้นจริงๆเมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนหากจะแยบออกมาจนได้เรื่องปัญญาพอแยบออกมาเข้าใจและสะดุดแยบครั้งหนึ่งสองครั้งเข้าไปนี่เรียกว่าได้เงื่อนแล้วได้พยานแล้วจิตก็ก้าวเดินเรื่อยสติปัญญาก้าวเดินไปเรื่อยสุดท้ายก็เข้าใจสิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนี้เข้าใจอันใดที่ชัดเจนแจ่มแจ้งเต็มที่แล้วปล่อยได้เป็นลำดับนี่แหละเรื่องปัญญาฆ่ากิเลสตัดกิเลสตัดอย่างนี้สมาธิเป็นเพียงมาทำให้สงบเพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในอันดับต่อไปถึงการเวลาที่ควรจะพิจารณาทางด้านปัญญาไม่ต้องเสียดายสมาธิไม่ต้องมาเป็นห่วงเป็นใยความสงบหมุนลงปัญญาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่เต็มฐานเป็นปัจจุบันธรรมตลอดเวลาในการพิจารณาทางด้านปัญญาเช่นเดียวกับเราพิจารณาภาวนาทางด้านสมาธิไม่ห่วงปัญญาให้เป็นปัจจุบันธรรมปัจจุบันจิตกับงานของตนอยู่โดยสม่ำเสมอจนกว่าจะถอยออกมาแล้วถึงพิจารณาทางด้านปัญญาทำงานไม่ให้ก้าวก่ายกันถึงวาระที่จะทำอะไรให้มีความจริงจังนักปฏิบัติยาละเลาะแหละดังที่เคยเห็นอยู่นี่ผมหนักใจนะหนักใจถึงขนาดมากทีเดียวเพราะมันสัมผัสสัมพันธ์ทางตาทางหูตลอดมันนอกจากไม่พูดผมเองเป็นผู้แนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อความดีความดีเพื่อทำทุ่มเทลงอย่างไม่มีอาจมีอั้นไม่มีคำว่าเสียดายไม่มีลี้มีลับทำบทใดที่จะเป็นประโยชน์แก่หมู่เพื่อนให้ถอดถอนออกมาค้นออกมาโกยออกมาทุ่มให้หมดเพราะฉะนั้นเวลาเห็นอากัปกิริยาของหมู่ของเพื่อนที่มันแสดงหูแสดงตาขัดต่อทำทั้งหลายแล้วยืนทนคิดไม่ได้อดคิดไม่ได้ต้องได้คิดจากนั้นก็ถ้าจะพูดว่าหนักใจก็หนักใจมันไม่สมเหตุสมผลกับการแนะนำสั่งสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหมู่เพื่อคณะควรจะเห็นใจทั้งเห็นใจตัวเองทั้งเห็นใจครูบาอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนแล้วเอาต้องให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีอะไรที่น่าเสียดายและอันสามแดนโลกธาตุมีแต่ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุเท่านั้นเองถ้าพูดถึงเรื่องจิตกับจิตกับบาปกับบุญนี่มันก็คลุกเคล้ากันอยู่ตลอดเวลาทุกข์ก็เคยทุกข์มาแล้วสุขก็เคยสุขมาแล้วเราไม่ต้องสงสัยว่าตกนรกอเวจีที่ไหนจิตดวงนี้ช่ำชองมากในสิ่งเหล่านี้เพราะไม่มีอะไรที่จะไปตกนรกอเวจีขึ้นสวรรค์ชั้นผมนอกจากจิตดวงเดียวนี้เคยไปมาหมดแล้วมันก็เป็นของเก่าไปอย่างนั้นแหละผ่านไปผ่านมาเพราะอยู่ในกฎอนิจจังเรื่องของสมมุติแล้วย่อมเป็นกฎอนิจจังทั้งนั้นไม่มีอะไร แน่นหนาถาวรพอที่จะตายใจได้เลยนอกจากนิพพานังปรมังสุขขังซึ่งเลยจากกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ไปได้เท่านั้นจึงเป็นธรรมชาติที่ตายตัวไว้ใจได้ตลอดเวลาแม้ทรงขันอยู่ก็ตามขอให้จิตได้ถึงธรรมชาติอันนี้เถิดไม่มีอะไรเสียดายไม่มีอะไรสงสัยตายเมื่อไรตายได้อยู่ได้ตายได้ไม่สงสัยไม่ห่วงใยอะไรทั้งนั้นไม่หวังพึ่งอะไรเลยแต่ว่าพึ่งตัวเองก็ไม่หมายพอดีก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยขอให้ทำตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกจนกระทั่งถึงถ้ำปัจจุบันที่กล่าวอยู่แล้วนี้ได้เข้าสัมผัสสัมพันธ์และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับใจเถิดอยู่ที่ไหนก็เป็นธรรมหมดที่นี่กระจายออกทั่วแดนโลกธาตุทั้งสมมุติทั้งวิมุตติทั่วถึงกันหมดเลยไม่ต้องเพียงพูดแต่ว่าแดนสมมุติโลกธาตุเท่านั้นกิเลสมันมีอยู่ในแดนโลกธาตุสามไตรภพเรียกว่าสามภพไตรแปลว่าสามในไตรภพนี้เป็นเรื่องของอธรรมมันท่องเที่ยวเป็นบ้านเป็นเรือนของมันแต่เมื่อทำได้คราวเข้าไปแล้วหมดเลยทั้งสามแดนโลกธาตุนี้ทั้ง
แดนแห่งนี้ผ่านไม่สงสัยนั่นแหะทำเมื่อได้กระจายและกระจายหมดยิ่งกว้างขวางลึกซึ้งกว่าวิเดชเป็นไหนด้วยเหตุนี้ท่านผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลายจึงโฆษณาด้วยความถึงพระทัยถึงใจแก่พวกสัตว์ทั้งหลายมีพวกเราเป็นสำคัญพุทธบริษัทโกนุหาโซหิมานันโดนิตังปัจเจเตสติอันตกาเลนะโอนัตถาปดีปังนักเวสตะก็เมื่อโลกทันนิวาสนี้มันรุ่มร้อนไปด้วยฝุ่นด้วยไฟอยู่ตลอดเวลาเผาลนอยู่ไม่มีวักมีตอนเลยพวกท่านทั้งหลายลื่นเริงมันเทิงหัวเราะกันหาอะไรทำไมไม่เสาะแสวงหาที่พึ่งซึ่งเป็นของเลิศของประเสริฐยิ่งกว่านี้เป็นไหนเล่านะเหมือนอย่างตะโกนบอกไฟตะโกนบอกยักษ์ผีบอกอย่างนั้นว่าเป็นนี่เป็นสหายที่ไหนนี่กิเลสมันหลอกเฉยแล้วสงสัยที่ตรงไหนเกิดในอัตภาพนี้เป็นยังไงที่ได้เคยสัมผัสสัมพันธ์มากับสิ่งต่างๆด้วยอัตภาพด้วยขันธ์อันนี้เป็นยังไงได้รับความวิเศษวิโสอะไรบ้างความคิดความปรุงก็ปรุงมาพอความเห็นก็เห็นมาพอได้ยินมาพอสัมผัสสัมพันธ์มาพอมีอะไรใครได้ของวิเศษวิโสมาอวดกันบ้างมันก็เท่าเดิมเหมือนกันหมดไม่ว่าท่านกับเราเหมือนกันหมดเอาทำออกมาสิให้จิตได้สัมผัสทำสิจะได้ประกาศกังวานขึ้นในหัวใจตัวเองแม้ไม่ประกาศให้ใครทราบก็ตามจะประกาศกังวานขึ้นที่หัวใจของตัวเองอิ่มพอโดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึงอิ่มเต็มที่พอหมดทุกสิ่งทุกอย่างอนาลโยหมดเรื่องอะไรตายอยากกับแดนแห่งป่าช้าคือแดนแห่งสมมุติทั้งสามนี้คือแดนแห่งป่าช้านั่นเกิดตายอยู่ที่นี่พ้นจากนี้แล้วดูข้างนัตถิอาชาตัดหมดปัญเรื่องสักทีเถอะเรื่องเกิดตายทุกข์ไม่มีแหละว่าอย่างนั้นนี่พูดถึงเรื่องธรรมมีอยู่และความสัมพันธ์ธรรมเช่นเดียวกับจิตที่สัมผัสสัมพันธ์กับฝ่ายอาธรรมนั่นแหละเมื่อมันมีมากมันก็สัมผัสสัมพันธ์กันมากทุกข์มากฝ่ายอาธรรมฝ่ายธรรมเมื่อมีมากก็มีความสุขมากเย็นมากสุขมีมากเท่าไหร่จนกระทั่งธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันแล้วหมดที่จะพูดอะไรไม่ถูกเพราะไม่ใช่แดนที่จะนำมาพูดกันจิตเป็นธรรมเป็นจิตล้วนๆนะสบายก็แสนสบายจะว่าล้านสบายก็เป็นไหนไปพูดติดปากกันว่าแสนสบายล้านสบายเลยความสุขความทุกข์ไปโดยประการทั้งปวงแล้วสุขทุกโลกเลยไปนี่การปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นธรรมสดๆร้อนๆเป็นธรรมที่ทันสมัยเป็นเครื่องมือที่เยี่ยมที่สุดในการปราบกิเลสไม่มีเครื่องมือใดในสามแดนโลกธาตุจะเสมอเหมือนได้ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจที่กิเลสผลิตขึ้นมาทั้งตัวของมันเองแหลกได้ด้วยอัตด้วยธรรมอย่างนี้สติธรรมปัญญาธรรมสำคัญมากพละห้าท่านกล่าวไว้แล้วศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะเกี่ยวโยงกันคำว่าศรัทธาเชื่อในธรรมดาก็มีศรัทธาที่เชื่อในวงปฏิบัตินี่มีรสชาติมากนะเพราะเป็นรสประจักษ์วิริยะก็เหมือนกันวิริยะของความเพียรแท้เป็นยังไงวิริยะในวงปฏิบัติเป็นยังไงความเพียรทั่วไปเป็นอีกอย่างสติของในวงปฏิบัติเป็นยังไงและวงปฏิบัติเป็นชั้นๆแห่งธรรมทั้งหลายเป็นยังไงอีกปัญญาก็เหมือนกันสมาธิเหมือนกันสมาธิเป็นขั้นๆโดยลำดับเห็นประจักษ์เจ้าของทำเหล่านี้บรรจุอยู่ที่ใจนี้หมดเปิดออกมาก็จะได้เห็นถ้าเปิดด้วยภาคปฏิบัติถ้าไม่เปิดด้วยภาคปฏิบัติไปเปิดดูตั้งแต่คัมภีร์โบราณก็เห็นแต่ตัวหนังสือกับกระดาษเท่านั้นเปิดดูอ่านดูจนกระทั่งวันตายไม่สำเร็จผลไม่สำเร็จประโยชน์กิเลสมันเต็มตัวหัวเราะโดยซ้ำไปถ้าเปิดด้วยวิธีภาคปฏิบัติดังท่านสอนไว้ว่าปริยัติปฏิบัติแล้วปฏิเวทไม่ต้องพูดจะเปิดเผยขึ้นมาที่ใจเนี่ยกิเลสเต็มหัวใจเปิดเผยอยู่ภายในตัวในหัวใจของเราแม้เราโง่ขนาดไหนเราทุกข์เรายังยอมรับว่าทุกข์เพลินยังยอมรับว่าเพลินเมื่อทำแทรกเข้าไปทำลายสิ่งนี้เข้าไปเป็นยังไงทำไมจะไม่รู้รสของธรรมเป็นยังไงความสว่างกระจ่างแจ้งของธรรมเป็นยังไงรสชาติของธรรมเป็นยังไงทำไมจะไม่รู้ต้องรู้นี่แหละคือปัญญาสมาธิปัญญาสุดยอดคือปัญญาอัตโนมัติแหลมคมละเอียด
ตั้งแต่ขั้นกระเทือนปัญญาอัตโนมัติมีตั้งแต่ขั้นผาดโผนไปถึงขั้นละเอียดน้ำซับน้ำซึมเหมือนกระดาษซึมกิเลสละเอียดลงไปสติปัญญาเป็นเครื่องมือปราบกิเลสก็ละเอียดตามกันไปถ้ากิเลสไม่หมดจากหัวใจถึงอะไรแล้วปัญญาประเภทนี้จะไม่หยุดทำงานจะลุกลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหมดแล้วไฟก็ดับเองเมื่อหมดเชื้อแล้วไฟก็ดับเองนี่ตปธรรมเมื่อเชื้อแห่งวัฏจักรหมดไปแล้วก็ดับเองไม่มีสิ่งใดเหลือทรงแต่วิมุตติเสวยวิมุตติท่านพูดออกมาว่าเสวยเพราะโลกมีสมมุติท่านว่าเสวยวิมุตติท่านไม่ได้เสวยเหมือนเราเสวยสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนานะท่านยกออกมาเทียบกับสมมุติพอเป็นคู่เคียงกันเท่านั้นเองว่าเสวยวิมุตติความจริงท่านไม่เสวยเอาอะไรมาเสวยเสวยแบบโลกมันก็เป็นวิมุตตินั่นก็เป็นเวทนาสามไปแล้วสิท่านไม่มีเสวยวิมุตติสุขก็ว่าอย่างนั้นข้ามันถึงก็รู้เองเสวยไม่เสวยก็รู้เองพากันตั้งอกตั้งใจนะผมเหนื่อยลงทุกวันทางที่เห็นนี่ผมไม่ได้แน่นอนนะวันหนึ่งเป็นอย่างวันหนึ่งเป็นอย่างใจของผมเป็นไงตัวทำนะก็ทราบนะมันพออยู่พอไปไม่อยู่ต้องไปพอทำต้องทำอันนี้เมื่อมันไม่ควรไปได้ไม่ควรทำได้มันก็ทำไม่ได้ฝืนเหตุฝืนผลฝืนไปไม่ได้ฝืนความจริงฝืนไม่ได้พากันตั้งใจที่ปฏิบัติอย่าเห็นสิ่งใดสำคัญยิ่งกว่าธรรมที่กล่าวมาเหล่านี้จะปรากฏขึ้นที่ใจของเราทุกท่านจึงมีการปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขันอย่าเผลอไผลใจกับอะไรอย่าติดใจกับอะไรเพราะเป็นสิ่งที่เคยผ่านเคยรู้เคยเห็นมาแล้วเป็นของเก่าทั้งนั้นของเป็นเดิมมาแล้วทั้งหมดแต่กิเลสมันเสกสรรปัญญาขึ้นมาให้เราหลงเฉยว่าเป็นของใหม่เอี่ยมนี่ทำพอจะทำประกอบเข้าไปกิเลสมันเป่าพุทธเดียวให้เป็นของเดิมไปหมดเป็นของหน้าสมัยไปหมดเลยกิเลสกลายเป็นของทันสมัยขึ้นมานี่เข้ามาเงียบนานมากนี่เราไม่รู้มันกลมายาของมันดิพิจารณาให้มันแน่ลงไปภายในจิตใจของเราเถิดมันจะชัดเลยไม่ต้องสงสัยพระพุทธเจ้าปรินิพพานกี่พระองค์และว่านานเท่าไรตามการนิยมสมมตินิยมกันนั้นจะปรากฏสดๆร้อนๆอยู่ที่จิตดวงเดียวนี่แหละฉันใดฉันนั้นในที่นี้เลยภาษาโมกข์มีจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่สงสัยฉันนี่ฉันใดนั้นฉันนั้นนั่นฉันใดนี่ฉันนั้นทีเดียวแล้วไม่พูดว่าฉันนั้นฉันใดซะด้วยซ้ำไปประจักษ์ทีเดียวพอเลยกับความจริงทั้งหลายอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าอันความจริงไม่ประเสริฐนอกจากสัจธรรมทั้งสี่ไปความจริงอันนี้เป็นความจริงอันประเสริฐนอกจากสัจธรรมสัจธรรมสำหรับทุกข์ก็เป็นความจริงอันประเสริฐสมุทัยเป็นความจริงอันประเสริฐคือไม่เคลื่อนไหวเป็นอย่างอื่นต้องเป็นอย่างนั้นทุกข์มันต้องเป็นทุกข์สมุทัยแหล่งผิดทุกข์มันต้องผิดของมันไม่เป็นอย่างอื่นนั่นความหมายว่ามาเครื่องปราบกิเลสต้องปราบไม่เป็นอย่างอื่นนั่นความหมายว่าอย่างนั้นนะคือไม่เคลื่อนไหวไปกับสิ่งใดๆทั้งนั้นนิโรธความดับทุกข์เพราะอำนาจของมรรคมีกำลังต้องดับธาตุเดียวเท่านั้นดับโดยแบบดับนี่ท่านเรียกว่าสัจธรรมอันนั้นที่ว่าของจริงอันประเสริฐอันนั้นนอกจากสัจธรรมอันนี้ไปเลยใช้มรรคสัตว์เป็นผู้หนุนเป็นผู้ตัดสิ่งที่ไม่ประเสริฐทั้งหลายสิ่งที่เร็วความต่ำช้าทั้งหลายออกจึงกลายเป็นธรรมทั้งดวงขึ้นมาที่จิตทั้งดวงนั้นการแสดงธรรมนี่ผมเนี่ยไปตรงนั้นพูดไปพูดมาก็รู้สึกเหนื่อยผู้ปฏิบัติยังไงไม่ปรากฏอย่างหนึ่งต้องปรากฏอย่างหนึ่งจนได้เพราะธรรมะปฏิบัตินี้เป็นความที่จะให้ปรากฏในหัวใจแท้ๆมันเรียนนะเรียนมีแต่ความจำปรากฏความจริงไม่ปรากฏถ้าไม่ออกปฏิบัติที่ทุกคนแนะทางให้ที่น้อยลง
การปฏิบัติต้องมีที่แนวทางที่ถูกต้องมันไม่ล่าช้าแล้วไม่ล่อแหลมต่อทางผิดนี่พอรู้แล้วพูดแล้วท่านไม่ผิดพูดโกงเป๋งถูกเพราะท่านเห็นแต่หมดลูกหนูเหมือนกับคำดำมองขาวมายกคำพีมาทุ่มกันมันต้องผิดกันดูของมันรู้ดูความจำสอนไม่ได้สอนผู้ปฏิบัติเรื่องมากเรื่องน้อยต้องเป็นผู้ปฏิบัติรู้ทางด้านจิตใจสอนกันถึงสอนได้ที่มันได้เปรียบกันก็คือว่าครูเรียนปริยัตินี่กว้างขวางมีสิ่งเทียบเทียมมันยิ่งประสานกันอย่างนี้ส่วนผู้ปฏิบัติไม่มีปริยัตินี้มันความรู้มันไปแค่เฉพาะความจริงเป็นส่วนแต่ที่บรรยายไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนนะไม่สะดวกปริยัติจึงเป็นเครื่องหนุนได้ดีในเวลาปฏิบัติไปมันก็ยิ่งรับกันเลยเอามาเทียบเทียงมาเป็นสักขีพยานนั่นมันจะเห็นได้เวลากล้าทางด้านวิปัสสนาพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพูดผมไม่ลืมนะตั้งแต่วันไปทีแรกธรรมะที่ท่านเรียนท่านมหาก็นักเรียนมามากพอสมควรจึงเป็นมหาท่านหวังแต่ย่อผมปฏิบัติธรรมะของพี่เจ้านะแต่เวลานี้ที่ท่านเรียนมาแล้วไม่เกิดประโยชน์ให้ท่านยกบูชาไว้ซะก่อนนะเอาทางจิตให้แน่นหนามันคงวางจะไปสนใจกับการเรียนมากเรียนน้อยจะเป็นกังวลต่อการปฏิบัติเพื่อรับหลักฐานของจิตทั้งหลายต่อเมื่อมันถึงคราวที่มันจะวิ่งประสานกันแล้วเอาไว้ไม่อยู่นี่ที่ผมจำเห็นนะมันจะวิ่งประสานกันเอาไว้ไม่อยู่จิตไม่อยู่งานพอก้าวไปถึงขั้นปัญญามันเป็นจริงมันเป็นขึ้นมาในจิตนี่เอาหาหลักฐานมายืนยันว่ายกนั่งมาพอลงกันนั้นปั๊บยอมรับปุ๊บเพราะอันนี้มันก็วันแน่อยู่แล้วหาความจริงก็อีกมารับกันปุ๊บก็อีกนั่นดีฉันเรียกว่าความรอบคอบที่มันยังไม่ลงทางนี้ผมพูดของอุตวาทิฏฐิกับทิฏฐิอนัตตลักษณสูตรจิตผมมันยังไม่อย่างนั้นแต่ผมก็ยกให้เชื่อว่าหนึ่งผู้จารึกเป็นคนประเภทใดนี่หลังขนาดจะพูดย่อออกไปแล้วเทศบางทีอย่างเราเทศบางทีก็เทศปัญญาไปเลยบางทีก็เทศสมาธิไม่ถึงขั้นปัญญาเลยบางทีเทศสมาธิก็เอาปัญญานิดหน่อยแล้วก็ไปเลยนั่นก็มีผูกนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เราแยกให้เป็นผลลายถูกต้องของธรรมนั่นเสียเราไม่เข้าไปยุ่งก็แยกไปถึงผู้จดจารึกจดจารึกธรรมเป็นคนประเภทใดนี่เป็นเครื่องประกาศในตัวนะการจดจารึกธรรมเป็นพระอรหันต์มีผู้จดจารึกแล้วจะธรรมะละเอียดก็ออกมากทีเดียวถ้าเป็นธรรมดาเรามีที่เห็นไปจดจารึกก็จะได้แต่นี่ความมันมาทั้งบุญมาทั้งนั้นแยกละเอียดไม่ได้ความลึกซึ้งของธรรมของผู้ปฏิบัติไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่ผิดกันมากมายนะ หาจิตอันเดียวกันก็ตามผู้ปฏิบัติกระจายได้หมดแต่ปริยัติจะได้แต่เพียงนั้นไม่ว่าท่านมาเรานะไม่ประมาทใครนะมันเป็นอย่างนั้นก็ความจริงเป็นอย่างนั้นวางถ้าเป็นภาคปฏิบัติแล้วมีกระจายตีแผ่ไปอย่าละเอียดขนาดนั้นเราจึงกล้าพูดใครจะเขียนประวัติของพระอรหันต์เอาลงดูที่วางจะเป็นไม่เป็นหนึ่งได้ก็เป็นพระอรหันต์เท่านั้นจะเขียนให้เป็นไม่เป็นหนึ่งได้ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์นั้นไม่เต็มว่างนี่เลยจะจำมาได้ก็เท่าไรก็เต็มหัวอกก็เสียตั้งแต่ความจำเลยความจริงจะไม่ปรากฏเมื่อที่นี่ท่านปฏิบัติความจริงนี่ท่านรู้ความจริงนี่ความจริงนั้นจะเอาอะไรไปจับถ้าไม่ความจริงเข้าไปจับกันจับไม่ถึงจับไม่ได้นั่นเอาความจำจับไม่ได้เข้ากันไม่ได้นั่นเพราะฉะนั้นเนื้อทำรสชาติมันจึงผิดกันอยู่มากโง่เสียงโง่จังพูดกันได้อย่างนี้ความจริงแล้วมันยิ่งถึงกันปุ๊บเลยพอเข้าเงื่อนตั้มเข้าปุ๊บเพราะมันอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันไปเลยนั่นของจริงจะไปแยกกันที่ไหนใครรู้ก็จริงเหมือนกันหมดที่เมื่อยกเรื่องนั้นมาปั๊บเรื่องนี้มันก็วิ่งเข้าถึงกันปั๊บเนี่ยจริงกันเดียวกันเสียความจำเป็นงั้นนะ
อย่างพวกเราอยู่กันนี่ว่าเด็ดว่าเดียววัดป่าวันตาก็ย่องล่ำลือแล้วว่าปฏิบัติเด็ดเดี่ยวเคร่งครัดหลวงตาบัวพอเป็นหัวหน้าปฏิบัติเด็ดเดี่ยวเคร่งครัดให้พระทหารมาดูพวกเราอยู่เดี๋ยวกำแพงแตกท่านจะหงายไปเลยทันทีตัวว่าอะไรพวกเราโง่ๆอยู่ด้วยกันก็พออยู่ท่านผู้พิเศษมาดูแยกออกตรงไหนมันมีแต่เรื่องของกิเลสออกทำงานทั้งนั้นไม่มีทำออกทำงานเลยนั่นเราเห็นไหมล่ะนะท่านเห็นนี่ท่านผู้เหนือกิเลสแล้วท่านเห็นอย่างพวกเราโง่จะตายเลยมันว่าฉลาดยิงตัวของอยู่เลยให้มันเอาจำมานี้นะคำพูดอันนี้ผมจะโง่แต่โง่ก็ตามขอให้จำคำนี้ให้ดีแล้วมันจะเป็นอย่างว่านี่เท่านั้นแล้วมันเห็นนี่ว่าไงท่านที่เห็นนี่พวกเราไม่เห็นพวกเราตาบอดนั้นจะข้ามได้หรือกิเลสทำไม่ละเอียดเนื้อมันข้ามได้เห็นมันเลยใครจะละเอียดเนื้อกิเลสใน3 เดือนโลกธาตุนี้กิเลสต้องเป็นอำนาจทั้งนั้นครอบหมดเลยใครมีสามารถรู้มันได้นอกจากให้มันพามาต่อสู้ทำเท่านั้นมันเอาเป็นเครื่องมือแล้วมาต่อสู้ทำมาดูพระเหมือนจะบอกจะมาให้คะแนนพระตัดคะแนนพระตัวกิเลสเป็นตัวอำนาจมาหลังเราไม่เห็นมาก็แบกยศแบกลาภแบกฐานะสูงต่ำความรู้ความฉลาดหนักจนจะตายกิเลสให้แบกมาไม่รู้น่าก็เหมือนกับพระนี่เป็นควายเลยดูพระเป็นยังไงให้คะแนนพระตัดคะแนนพระเหมือนที่เจ้าเราจะเป็นเจ้าหน้าวาสนากิเลสมันพาให้เป็นอย่างนั้นไม่รู้งานพับเดียวก็รู้จิตเนื้อมันพระอรหันต์ด้านจิตท่านอยู่บอกตามปฏิบัติโบราณกิริยาบอกอะไรกิริยามันกิเลสมันบอกชาติของกิเลสนะเป็นไงท่านโกรธฟังเทศเข้าใจสงบไหมล่ะสงบนะคือฟังเทศจะเป็นภาคปฏิบัติดีกว่าเราปฏิบัติโดยลำพังเราผมยอมรับอันนี้สมาธิไม่ว่าขั้นจิตเป็นสมาธิไม่ว่าขั้นจิตที่เป็นปัญญาเป็นประโยชน์กว่าแต่หมายถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศสอนโดยถูกต้องนะได้ถึงศีล 5ก็เป็นอีกอย่างนึงศีลไม่ไปสนใจฟังจิตหูโยมแม่ไม่ได้ฟังนะประเทศจะฟังทั่วไปก็เทศแล้วก็ไม่สนใจฟังทำจิตให้สงบสบายอย่างนี้แล้วไม่ยุ่งถ้าเป็นจิตถ้าเป็นผู้เทศเป็นอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นโอ้โหมันจ่อไหลลงหมุนติ้วไม่ว่าจะเป็นขั้นสมาธิท่านจิตไม่เคยเป็นสมาธิก็เป็นได้เพลินนี่นะท่านเทศเพลินแล้วก็สงบลงได้เพราะจิตมันจ่ออยู่กับเสียงท่านอย่างเดียวมันไม่ไปเกี่ยวกับที่อื่นเมื่อมันเกี่ยวเนื่องกันนานๆเข้าไปมันก็มีกำลังมันก็สงบตัวมันได้นะความรู้นี่เด่นขึ้นนี่สงบตัวมันได้ถึงขั้นปัญญาขยับตามมันต่างกันมันขยับตามยับท่านก้าวเหมือนกับว่าจะพระนิพพานอยู่ชั่วเอื้อมเวลาท่านเทศพอท่านปิดสถานีท่านโอ้ยมีแต่บอกแต่น้ำก้าวขาเลยเต็มเท้าเลยเป็นอย่างนั้นการฟังเทศจึงเป็นภาคปฏิบัติได้ดีเยี่ยมเป็นอันดับ1ของภาคปฏิบัติทั่วไปแม้แต่ภาคมหาสติมหาปัญญาก็ยังต้องอาศัยท่านการเทศท่านที่เหนือกว่าอยู่แล้วนะเหนือกว่าท่านพุ่งกันไปมันก็ยับโดดตามนะละคุณพอละเลยพูดไปใจนี้สำคัญมากทีเดียวพาให้คนเป็นบ้าอยู่นี้ก็คือใจนี้มีความโลภไม่มีประมาณน้ำมหาสมุทรยังมีฝั่งความโลภไม่มีฝั่งโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ